ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาครับจะดีหมดนะไม่มีอะไรที่ไม่มีบาดเจ็บเพิ่มค่ะคนที่เดินได้นี่เหรอคนที่ไม่เปิดไม่เปิด